好，分享一下。好，看一下它的那个书名是什么？会读吗？来，你自己读一下。ขอถมนะโจะขอถมนะจ๊ะขอโทษ是吧？ขอโทษ这个是高辅音和长元音。ขอโทษขอโทษขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ爸爸泰语พ่อพ่อ然后看到那个第一个猫，它这里是什么吗？萨拉欧啊昂อ๋好，来看一下这只猫，它说什么？你好，这是我。泰语怎么说？สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฉันร้อนนี่ฉันเอง นี่ฉันเรนเองเอง自己自己，这是我自己这就是我。好，下一个，看一下。你试着自己翻译一下และนี่คือพ่อของฉันและนี่คือพ่อของฉัน什么意思啊？这是我的爸爸。非常好，下面读一下。เราเป็นพ่อเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่เสือนที่สระแอที่แสนที่แสนดีของกันเลนและกันของกันและกัน再读一遍เราเป็นเพื่อนที่แสนดีเราเป็นเพื่อนที่แสนดีเพื่อน不是พืชเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่แสนดีเราเป็นเพื่อนที่แสนดีของกันและกันของกันและกัน这个就是我们是好朋友我们是好朋友，虽然我们是爸爸和孩子，但是我们还是可以当朋友的来下一个แต่วันนี้แต่วันนี้是什么意思？แต่วันนี้แต่是什么แต่是什么？แต่是但是但是今天然后呢พ่อเป็นพ่อที่เป็นพ่อที่ไม่ค่อยมีความสุขเลย还记得吗？上节我们上的那个ที่吗？在这里可以用上的ที่是在第二层这里พ่อเป็นพ่อที่是吧这个是语法พ่อเป็นพ่อที่ไม่ค่อยมีความสุขเลย但是今天爸爸是一个不太开心的爸爸再读第三行ไม่ค่อย第几声调เลยไม่ค่อยมีความสุขเลย好下一个今天爸爸自己先读วันนี้พ่อเกือบจะ
สราเป็นเป็ดโสดชันตัว blackbird ใส่สระไอสระไอ ใส่ ใส่ฉัน ใช้ ใส่ฉันด้วยล่ะ你看ใส่图片ฉัน爸爸是不是ด้วย在生气ล่ะ呢今天爸爸差一点要生气呀对我爆炸了来再读这个是什么变形呢เลื้อน 是吧它是什么辅音声调เริ่มเริ่มเริ่มต้น就是开始เริ่มต้นระตามรืดต้นตาลเตตั้งแต่ตั้งแต่หมอมื้อ มื้อ เริ่มต้นตั้งแต่มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้า是什么早饭早饭เริ่มต้นตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่就是自从自从什么自从早饭开始เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเช้า好下一个ด้วยสนด้วยสมคอครามป่นโตอาหารด้วยสงครามบนโต๊ะอาหาร是什么呢โต๊ะอาหาร是什么你猜一下โต๊ะ是不是什么学过了โต๊ะโต๊ะเก้าอี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ是什么เก้าอี้是什么你知道เก้าอี้吗椅子椅子椅子那这个它跟椅子在一起的โต๊ะ是什么โต๊ะ是你吃饭的时候用什么吃啊坐在椅子上然后呢โต๊ะ椅子跟什么在一起啊桌子都是桌子好然后อาหาร是饭所以โต๊ะอาหาร是什么桌子上的饭饭桌是吧饭桌然后刚刚看到โต๊ะ前面吗是bon是不是bon是上面bนโต๊ะอาหาร就是饭桌上สงคราม是什么สงคราม就是战争一大早在饭桌上发生一些冲突是吧什么冲突看一下来读一下ฉัน什么ฉันแคนเลิน声调你是别忘记你要先看一下它是辅音对不对แค่เล่นฉันแค่เล่นหนู前音字是สนุก要เล่นสนุก你前第一辅音短第一辅音和短元音นิด第หน่อย四声调第一辅音短元音是第四声调怎么读呢第四声调是น้อยนิดหน่อยนิด后面才是后面是前音字นิด所以它虽然是第一辅音但是它有前音字所以第二声调对了นิดหน่อย再读一遍ฉัน看เล่นหนุกสนุกฉัน看เล่นสนุกนิดหน่อยนิด
หน่อย 我只玩，我只贪玩一点点。我就玩很好玩的一点点。但是是不是这个黄色里面的字怎么读呀？ตุ่มตุ่มdoom 是吧？可能是不是什么掉了，或者很大的声音，对吧？doom 很大的声音。然后呢，这个红色里面的字是什么 แผดลา ？pla 这个是复合辅音，所以读一个音节 pla แผด pla 什么？然后爸爸说什么？最右边那个 โอนหยุดลา หยุดนะหยุดนะ有一个感叹语，หยุดนะ就是停停停，是吧？หยุด就是停。你也可以在生活当中用一下。来，比如说你要说停，怎么说呢？ หยุดลาหยุดนะ是一个就是放在后面的那个陈述语，是吧？หยุดนะ这里就是一个命令啊。但是什么？来看一下中间这里白色的这边。 เช่นพ่อไม่อยากไม่อยากจน ไม่อยาก ด้ เล่ วน ย ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นจน แต่ ด้ว พ่อย ไม่อยากเล่นด้วย是吧？แต่พ่อไม่อยากเล่นด้วย但是爸爸不想跟你玩。来问一下แต่是什么意思？แต่是什么？但是但是พ่อ爸爸爸爸 ไม่ ไม่不อยาก是什么？อยาก 想อยาก是想要想要。เล่น是什么？เล่น玩但是爸爸不想跟你玩啊。然后你看到没有？绿色这里怎么读？找这些都是一些声音的啊。是吧？是不是什么掉进去水里了？是吗？掉进汤里了。你看这猫叫什么名字啊？给它起一个名字。你家的猫有名字吗？有叫什么？给你口就给它起你名字叫 Nico 吧。那你家就一只猫吗？现在？两只猫还有他爸爸没有？没有吧？反正爸爸就不用管了来下一个。然后怎么样？你看到没有？แล้ว放在前面就是连词下一句。แล้ว什么？แล้ว在这里的แล้ว就不是了的意思了。แล้ว就是连词下一句话。แล้ว然后แล้ว什么？ฉัน第三个字又见了啊，在歌词里面经常见，还记得吗？这个字吗？这个字怎么读？ แล้วฉัน记不得吗？第三个字这里啊。ก็ก็是什么？也也可以，就也可以啊。แล้วฉันก็然后呢？แล้วฉันก็ทำให้พ่อทำให้พ่อ又生气了。ทำให้พ่อ就是使爸爸，如果使妈妈就是ทำให้แม่是吧？或者让爸爸又生气了。你看生气是什么？โมโห第一个是低辅音，第二个是高辅音。โมโหสระโอโมโหอีก
อีก是又是吧？来看一下这句话什么意思。แล้วฉันก็ทำให้พ่อโมโหอีก就是我又让爸爸又生气了，对吧？我让爸爸又生气了啊！来再读一遍。แล้วฉันก็ทำโมอุพ่อทำให้โมอุ พ่อโมโหอีก是吧？来下一个。刚刚是早饭，对不对？现在呢，看一下中午饭，午饭怎么说？ตอนนี้อาหารตอนมื้อ就是顿啊顿ตอนมื้อตอนมื้อกลางวัน这个是复合辅音กลางวันตอนมื้อกลางวัน就是午饭午饭你看他又搞了，他做什么呢？看一下，来下一个。在什么时候？是在吃午饭是吧？และตอนและตอน读书读那个นิทาน是吧？นิทาน是什么？传说或者动画这些นิทาน就是现在你学的就是นิทาน啦，故事这里怎么念？呀呼是吧？是一种声音然后收垃圾的时候怎么念？就是และทานและตอนและตอนและตอนเก็บขยะและตอนเก็บขยะ这个ขยะ是什么？ขยะ是不是前引字？对。เก็บขยะ是收垃圾，那么เก็บ就是收，那你可以还เก็บ什么？如果收东西呢，怎么念？什么鬼？收东西，刚刚说เก็บ是收嘛，比如你玩玩具，เก็บ东西是什么？ของ怎么说？เก็บของ是吧？那玩具是什么？还记得玩吗？玩刚刚我们说len是吧？len第三声调说错第三声调。那收玩具怎么说？เก็บเล่นเก็บของเล่น别忘记ของ是东西เก็บของเล่นของเล่น在这里说และตอนเก็บขยะ是吧？他又玩了不管是读绘本也好呀，收垃圾也好，还一直在玩，看到吗？照片里面来下一个，先看一下这个照片是什么。แล้วมี这个红色是什么东西？火箭。火箭泰语看到最 Hello 那个怎么念？这个是这个是前引字，分开念两个音节，怎么念？ Hello 先看第一个字，它是什么？中高还是低？低怎么念？แล้วจะ是吧？จะรวด我现在念的是这个字最大的这个火箭的意思。来，先念其他的。หลังมือ
มื้อ又是午饭了啊。กลา หลังมื้อกลางวันหลังมื้อกลางวันกลางวัน什么หลังมื้อกลางวัน什么โล สระไอสระไอ จะกับไอน อไอ นองไอน อไอ什么นองไอน นอหนู和สระไอ在一起怎么念โนไหนไหนใน没有声调ในใน什么ในน้ในสนาม ำในสนาม สนาม然后呢这个是在操场在家里的后园里หลังบ้าน是吧หลังบ้าน这些前引字和复合辅音你要复习一下啊复习一下来下一个ในสนามหลังบ้านสนาม是什么先告诉我สนาม是什么สนาม是火箭不是สนาม是前引字还是复合辅音สนาม前引字为什么读สนาม因为二行的第二个这个是因为สนาม前引的字是什么是中高还是低是什么辅音高那在一起的呢奴它是什么辅音在一起的猫奴是低那为什么读สนาม呢为什么读第五声调因为它南前引字要跟着那个那个对要跟着低辅音那前面的读第几声调呀扫萨读第二为什么因为它是一个高辅音高辅音和什么原因高辅音和短元音所以怎么念再念一遍สอเสือนอหนูสระอามอม้า怎么念สนามสนาม是操场的意思哦สนาม是操场的意思来继续สนาม接下来这个也是前音字สนาม后面怎么念สนาม后面สนาม后面是แรง这个是变形的它里面其实它又有สระ啊但是它直接去掉了变的放在上面的嘛还记得吗这个是สระ啊然后它有สระ它有左尾它有轻尾辅音งองู所以怎么念又有一个前音字高辅音的前音字如果是啷的话它是低辅音这个还有前音字高辅音啷第五声调啷什么家泰语是什么啷หลังบ้าน是什么หลัง是后面后花园后操场在后院里面然后呢第三行第三行是土อย่าง为什么读养它是什么它养属于什么它属于那个前引字发音吗发音跟着中辅音所以这个属于是不发音前音字什么叫不发音前音字就是前面的那个前引字不用读出来对所以怎么念ทุก什么土养
ทุกอย่าง是什么意思？ทุกอย่าง是全部的意思啊，全部啊，全部。然后呢，看起来非常顺利啊，怎么念？又见到这个字了，也是吧？或者ก็什么？就是ก็ดุลาน ก็ดู ก็ดูราระราบ ก็ดูราบ为什么读ราบ？为什么读第三声调？因为因为它是什么音？它是什么辅音？低辅音。嗯，为什么读三声调呀？因为为什么读第三声调？因为它是低辅音，然后呢，第二声调。不是啊，第一辅音为什么是第二声调呢？刚刚你怎么念？你再念一遍。กระดาน ราบ是吧？ราบ ราบ为什么读ราบ？为什么读ราบ？ราบ是第几声调？ราบ是第三声调。你找一下，ราบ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 是第几声调？ราบ一ราบ第一第一怎么会是第一呢？这个是浊尾辅音，有第一的吗？ราบ第四。你找一下第四应该怎么念？ราบ那它是吗？这个读ราบ，ราบ为什么第一辅音读第三声调？为什么？为什么？因为它是长那什么长元音加上那个浊尾辅音。长三短四，那这里属于是长还是短？所以读三。萨拉阿是长元音还是短元音？是长。所以它读第三调，懂了吗？懂了。来下一个。rum 这个是萨拉加上呢奴，所以它是萨拉然后第一辅音加上第二声调读第几声调？第二声调读第三声调。怎么念？你自己先看一下那个发音规则。รื่นราบรื่น什么？第一。ราบรื่นดี好，下一个。จนถึงจนถึงตอนที่ตอนที่ฉันปล่อยตอนที่ฉันปล่อย什么？ปล่อย是放的意思，放火箭啊，放火箭。ปล่อย，再念一遍火箭。ปล่อยflow 这个是前音字，自己琢磨一下。ตรวจ发音前音字。ตรวจจรวด。第二声调对吧？รวดจะ也是第二声调，รวด也是第二声调。好，下一个，先把5、4、3、2、1的泰语念起来。5 4 3 2 1。然后呢？它这里念起来。5 4 3 2。没ใช่，白色的字这里了，黑色的字，白色背景这个，看到吗？它是如果啊，然后刚刚火箭又来了，它什么？
จะรวด ถ้าจะรวดถ้าจะรวด ผู้ พุ่ง ผู้ พุ่ง然后呢ตรง 非常好ตรง ครูน ตรง ครู ขึ้น น ไปตรงขึ้นไป这个就是ตรง 如果ขึ้น 火箭往前上去往上飞走会怎么样又见到野了或者ก็然后呢 จะเป็น ก็จะเป็น กระ การ ราม 不要忘记那个轻尾辅音呢绕เรือ它属于是什么尾辅音ลอย นอหนู是不是การ什么ปล่อย放ที่就是的形容词怎么放得非常好ที่然后呢ที่หยด别忘记สระอ是短音还是长音它是低辅音左尾辅音低辅音别忘记长三短是这个规ยอยักษ์สระอยอยักษ์สระอดอเด็กหยด ยอด ไม่ใช่ยอด对三声调ยอด ยอด什么ยาม ยอดเยี่ยมยอด เยี่ยม ยอดเยี่ยม就是很棒很棒这个就是放风筝的很棒什么ยอด ยอดเยี่ยมเลยล่ะเลยล่ะ就是口语化เลยล่ะ来刚刚又放风筝了然后呢再看一下这个猫做什么รั้ว แล้ว พ่อ ก็พาฉันไป ไปไหน ไปที่สวน สถาน สวนสาธารณะ来跟我念一下สวนสาธารณะ สวนสาธารณะ สวน是园สาธารณะ是公那么在一起สวนสาธารณะ是什么公园是吗看花的แล้วพ่อก็พาฉันไปที่สวนสาธารณะ你猜一下是什么意思พ่อ是什么พ่อคือพ่อตัวพ่อตัวพ่อ是什么意思พ่อ爸爸พ่อ然后呢แล้ว在这里就是然后的意思แล้วพ่อก็พาฉันไปที่สวนสาธารณะ来先看一下一个字一个字的看แล้ว是什么แล้ว你现在书上可以写上中文写上去不然不要放的空空的明白吗不然的话学了你也忘记是吗你现在如果复习的时候你可以看到学过了的东西老师给你翻译了你要记上去แล้ว是什么意思แล้ว是就然后不对
แล้ว是แล้ว是แล้ว是连词对吗？在这里是然后的意思。然后什么？พ่อ是什么？พ่อ。แล้วลูกพ่อ是什么？พ่อ。แม่ พ่อแม่พ่อ是什么？พ่อ。爸爸然后呢？ก็是什么？有他是什么？他是带啊。蝉还记得蝉吗？蝉是什么意思？蝉，上节课刚学的蝉。蝉。单数是什么？蝉是不是我的意思啊？对。女生称自己是我，可能这只猫就是你的啊，母的。แล้วพ่อก็พาฉันไป是什么？ไปที่สวนสาธารณะ刚刚学的สวนสาธารณะ再念一遍สวนสาธารณะสวนสาธารณะ什么意思？是ธารณะ是สวน是什么？สวนสาธารณะ是什么？是สวน是园，สาธารณะ是公，สวนสาธารณะ是什么？公园。公园。好，下一个自己念。第二行。ฉันช่วย ฉันช่วย ฉันช่วยปกป้องป้องปกป้อง ปกป้องพอจะ ป้องพ่อจะ พ่อจะพูน จากพึ่ง จากพึ่งดาว พึ่งตัวร้ายพึ่งตัวร้าย 然后呢？แล้ว และ เหล็ก และเหล็กในตรงก้นของมันก้น就是屁股那它的那个那个蜜蜂蜜蜂是不是它的屁股它会有那个毒是吧？还有针，它叫什么？蜜蜂可以放什么？毒刺。对，放刺是吧？这个就是เหล็กในตรงก้นของมัน是说我可以保护爸爸从那个什么蜜蜂，他要保护爸爸然后下面这里读什么？下面这里读呀，这是不发音前音字。呀，就是不要，别呀，别什么然后他又掉水里了，是吗？怎么念这个？然后呢？爸爸说什么？又见到但是这里了。แต่พ่อไม่แต่พ่อไม่ขอบแต่พ่อไม่ขอบคุณ是吗？ขอบคุณ感谢但是爸爸怎么不感谢我呀แต่พ่อไม่ขอบคุณ然后呢？ฉันแต่พ่อไม่ขอบคุณฉัน最后一字是什么？เลย第一声调แต่พ่อไม่ขอบคุณฉันเลย然后还说什么？爸爸还说แถม这里自己念แถ
แถมยังบอกว่า แถมยังบอกว่าอะไร马上回家回家是什么来看一下กลับบ้านเดียวนี้ เดี๋ยวนี้ กลับบ้านเดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้然后呢ฉันอยากฉันอยากช่วยฉันอยากช่วยให้爸爸我想帮爸爸怎么了让爸爸感觉更开心一点啊ฉันรู้สึก就是 feel 感觉再给我念一下รู้สึก看到吗พ่อ的后面รู้สึกดีขึ้นฉันอยากช่วยให้พ่อรู้สึกดีขึ้น再念一遍แล้วกายการกรรมเล่นกายกรรมกายกรรมกายกรรม是什么กายกรรม就是表演呢看สุดยอด就是很非常厉害的表演让爸爸看看สุดยอด然后呢ถ่ายทอดมันเกือบให้พ่อดูให้พ่อดู非常好然后看到那个长颈鹿上面的字吗怎么念ได้这个是写生调了แดน非常好来继续มันเกือบมันเกือบจะสามใช่ไหมมันเกือบจะสำเร็จ是完成它差一点成功了อยู่แล้วเชียวมันเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วเชียวแต่ก็你看到แต่ก็的用法吗แต่ก็是什么意思但是โอ้ย又掉下来了是吧โอ้ย爸爸又说什么爸爸说够了泰语是什么พอได้แล้วพอได้แล้ว是够了然后呢จากนั้นฉันก็มานั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่แหละจากนั้นฉันก็มานั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ然后呢他就坐在这里了爸爸说够了然后呢爸爸说什么爸爸没有说然后爸爸在那里坐แล้วพ่อและ是和ก็坐是什么请坐的坐นั่ง
อยู่ อืม ตรง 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 อืม ตรงโน้นตรงโน้น然后呢哎，那个报纸上的那个字是啥？你看一下嘛，看得到吗？ใช้ แชมป์วันนี้今天的冠军是谁？然后呢ข่าวชาวเหมียว是什么？好猫的新闻เหมียว就是猫苗苗超苗下一个下一个是我努力的想办法让爸爸帮我 ฉันพยายาม ฉันพยายามฉันพยายามคิดคิด是想的意思ฉันพยายามคิดหาทางคิดหาทางคิดหาทาง什么ที่จะช่วยช่วย是帮的意思ช่วยช่วยให้ชื่อ帮什么ช่วยให้ป้าป๋าพ่อช่วยให้พ่อ还记得คำว่ารู้สึก吗รู้สึก是什么意思รู้สึก是感觉让爸爸感觉更好ดีขึ้นดีขึ้น就是更怎么样比如说更漂亮了是什么สวยขึ้น如果说那个帅什么很帅泰语是什么帅是หล่อ是吧หล่อ如果说更帅了是什么หล่อขึ้น那刚刚我们学过的ดี是什么ดี是好那ดีขึ้น什么更好是吧让爸爸感觉更好ไปอีกนานแสนนาน就是永远要很久让他爸爸感觉高兴然后他就想哎这个来看一下这个巧克力泰语是什么ช็อกโกแลต然后呢美丽的花怎么念ดอกไม้ดอกไม้แสนสวย ดอกไม้แสนสวย都是第五声调แสนสวยดอกไม้แสนสวยช่วยพ่อไม่ใช่ช่วย有声调ช่วยพ่อ洗车怎么念รัดรถ帮爸爸洗车非常好来最后一个来佳肴的美味的晚餐怎么念มื้อ是炖炖晚餐มื้อเย็นมื้อเย็นรสเลิศมื้อเย็นรสเลิศ美味的晚餐好下一个然后呢แล้วฉันแล้ว不是แล้วและแล้วฉันก็มีความฉันก็มีความดี ความคิดที่เด่นสุดยอดเด่นสุดยอดเจ๋งสุดยอดเจ๋งสุดยอด来再说一遍เจ๋งสุดยอด非常好然后呢ขอโทษจ้ะพ่อจ๋าขอโทษจ้ะพ่อจ๋าขอโทษจ้ะพ่อจ๋า哇我们把握时间的差不多呀来非常好你还可以ขอโทษจ้ะพ่อจ๋า就是对不起爸爸是吧对不起爸爸然后呢爸爸说什么这里是牙膏是什么牙膏这是牙膏泰语是什么ยาสีฟัน
饭然后爸爸说然后这个猫说什么ฉันคิดว่า我想ฉันคิดว่า爸爸一定喜欢怎么ฉัน样คิดว่าพ่อต้องชอบแน่ๆพ่อต้นพ่อต้องชอบ ต้นพ่อ有一个重复符号是吧？แน่然后最后一句再念一遍เพราะทุนยัง เพราะถึงยังไงเพราะถึงยังไงฉันกับพ่อ不管怎样เพราะถึงยังไง不管怎样我和爸爸会怎么样ก็ยังคงเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่แสนดีขึ้นเสร็จดีเป็นเพื่อนที่แสนดีของกันและกันตลอดกาลของกันเล่นกันตลอดกาล不管怎样我和爸爸是什么依然还是很好的朋友永远都是很好的朋友耶杨诺不错能读完了不错好然后我们下次再继续上课然后你看看还有没有喜欢的绘本给我发过来好吧好的今天到这里好拜拜拜拜